นที่หากเขาจนเปิดใจปีศาจร้ายมันมีหัวใจหักเป็นคือกันแต่มีบางเรื่องเฮาอยากสิถามว่าเป็นอิหยังเป็นหยังเจ้าหญิงต้องร้องและเจ้าชายที่อสูรร่างกายก็หักเจ้าหญิงบ่แพ้กัน เป็นหยังคือแบ่งชนชั้นเอาแพ้เขาบ่ได้อสุรกายโหดร้ายตอนนี้จะฟังดีๆมันก็มีในหัวใจอกหักยามใดมันก็มีเด้อน้ำตา No สายตาเจ้ามีหัวใจ